สวัสดีครับไม่ตามห้องอีสานครับนี่มายามบ่วงคือเก่านะครับอีสานบ้านเขาครับสีม้านบ่กับไปรุ่นนั่งกันครับวันนี้ก็มา2 คนนะครับวันนี้มากับพันกลุ่มคนหนึ่งเป็นมือกล่องนะครับไปตามรุ่นนั่งกันครับผ่านมาอาจารย์กุ้งถือว่าเป็นช่วงใหม่ๆนะครับช่วงนี้หนูกำลังกินข้าวใหม่ๆครับเขากำลังงามครับเพิ่งได้ยักตัวกุ้งเขาได้มาตัวทั้งตัวเนาะแมนครับพึ่งใส่เป็นแบบเขาได้ตั้งคล้องอยู่พี่น้องมานบ่เท่านั้นละนี่แหละเขาครับนี่ครับนี่ครับเขาเพื่อว่ามันสิมานบ่กับบุ้งหูพอผมใส่ไอ้4-5-6 หลังนี่แหละประมาณบ่เกิน10 หลังพี่น้องใส่เลยอยู่ใส่น้องครับพี่น้องนี่แหละครับเขาเฮ้ยจวดอ้าวมาแล้วพี่น้องโอ้ยหนูท่วนบ่เนี่ยมาใช่ครับผมเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวครับพี่น้องเบิ่งกันพี่น้องมาโอ้หนูใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งนี่ครับครับโอ้ยเยอะกันเนี่ยคักเบิ่งอีกไก่มาเบิ่งครับลำตัวอีกไก่ครับตัวใหญ่แห้งครับใช่อีกไก่ใจกุ้งโอ้โหเบิ่งครับหนูท่วนครับหนูพอแม่มันผลละรุ่นคักมันจะแลนขึ้นพ่นเนาะครับมันเป็นพ่นลงมากินข้าวครับพี่น้องมานี่ครับต้นเขาประสบความสำเร็จครับพี่น้องเอายามกันยังมาโก้เขาเงียบหลังนึงมาได้ครับพี่น้องกระทั่งจานกุ้งรอรุ่นต่อไปครับหลังนึงครับบ่ได้เกินบ่พันครับโอ้นี่ครับควายมันครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับควายโอ้ถือว่ามันนะจานกุ้งมันปลาเขาอยู่ครับโอ้ไม่เขาพี่น้องน้ำมาครับน้ำมาบูปลาเขาจังน้อยครับพี่น้องครับบ่ว่ากันหรอกเขาวัฒนเน็ตตั้งท้องครับพี่น้องตั้งท้องอยู่แต่กุ้งไทยมันหันกระไรเนาะพี่น้องบ่หมานนะครับโอ้มีอย่างครับพี่น้องโอ้ยได้ตัวเดียวแล้วครับพี่น้องเบิ้ลละตอนมันมีทางนะครับพี่น้องตอนกระซำนี่ทางนี้มันเปลี่ยนนะครับมันกับมดลงมาแรงกินเขาทางนี้มันหกนะครับแต่ให้พานกุ้งนะครับเป็นคนปลดเดี๋ยวขออนุญาตพานกุ้งสวัสดีครับโชว์กล่องนะครับเป็นมือสังหารครับวันนี้จางมากเอาเว้ยมันจะประกาศลมบ่นะพี่น้องเดี๋ยวครับโชว์เนี่ยพานกุ้งขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งจับดีๆจับกันเอาดีเลยจังอย่ากัดเตี้ยวค่อยๆจับเลยผ่านอย่าขออนุญาตนะครับผ่านกุ้งสังหารจะเรียบร้อยนะครับพี่น้องอากาศอีสานบ้านเฮาครับลำโตนี่ครับสุดยอดพี่น้องยกโป้งนะอาจารย์กุ้งคักจับหางอย่างเดียวเบิ้งนะลำโตงามบ่พี่น้องลองปล่อยทางนี้เบิ้งลงตัวใหญ่ยังครับพี่น้องก็ฝากคนใดมักวิถีอีสานบ้านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับจะมีคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องฝากเบิ้งย่างกันเด้อครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับจะถือว่าม้านะครับครับอีสานบ้านนะครับบรรยากาศร่มหนาวพี่น้องร่มหนาวกำลังมาแล้วช่วงนี้เบิ่งเยอะครับร่มเย็นพี่น้องเมื่อเช้าครับเช้าครับอากาศดีร้ายครับวันนี้ครับก็ฝากไว้น้ำอากาศดีเลยนะครับก็สวัสดีครับพ่อพี่น้อง